มคโครขุดดินวางน้ำครับพีเอฟขุดดินวางน้ำหยดปรับดินให้เสมอกันครับทีมงานโตโกเพชรยาดาครับพื้นที่ใส่ปูนครับดินเลยครับปรับดินแล้วเอาลูกรังมาโรยที่ครับดูน้องไทยที่สวยๆงามๆเหยียบย้ำครับให้เสมอกันครับแมคโครรุ่น324กับที่แล้วเอาลูกลังโรยแล้วให้ที่มันเสมอกันครับแมคโครเอาดินมากับอีกหนึ่งที่หนึ่งอยู่น้องไทยเอาลูกลังโรยแล้วครับลูกลังนิดเดียวเองครับนิดเดียวตัดเต็มที่ใหม่ครับ
ยำเป็นแล้วครับยังไม่เสมอกันครับทีมงานจกเพชรยาดาติดต่อได้ครับติดต่อได้ครับทำถนนก็ดีปรับเต็มที่ปรับที่แรงปรับที่แบบที่เลยให้เสมอกันครับ
ที่ใหม่ปรับที่ใหม่แล้วครับโอ้ขุดดินเล่นแล้วครับพี่น้องดินให้มันสูงๆสักหน่อยย่ำแล้วขุด